การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงชาวกัมพูชากว่า2 ล้านคนต้องเสียชีวิตครับลวดหนามที่เห็นเอาไว้สำหรับกันไม่ให้นักโทษกระโดดลงมาในแต่ละห้องนะคะเราก็จะเห็นเตียงแล้วก็ภาพถ่ายของนักโทษที่อยู่ในนั้นห้องขังเดี่ยวก็จะเป็นไม้นะคะไม่มีคนอยู่ด้านในนะคะเดี๋ยวมินออกดีกว่าเขาให้นักโทษเนี่ยขุดหลุมศพตัวเองก่อนแล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆในการทุบให้เสียชีวิตจะมีหัวกะโหลกถึง 8,985 กะโหลกวันนี้เรามาอยู่กันที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเพื่อมาย้อนรอยเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวกัมพูชากว่า2 ล้านคนหรือคิดเป็น1 ใน 4ของประเทศในตอนนั้นต้องเสียชีวิตค่ะโดยผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเพื่อนร่วมชาติของพวกเขาเองนายพลพศหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์หรือเขมรแดงค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์คุกตวนสะเลงและทุ่งสังหารที่เมื่อ40 กว่าปีก่อนเคยใช้เป็นสถานที่ทรมานและสังหารชาวกัมพูชาไปหลายหมื่นคนค่ะโดยก่อนที่เราจะเดินทางไปนะคะอยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คืออะไรและเขมรแดงเป็นใครค่ะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตามคำจำกัดความของ UN คือความตั้งใจในการทำลายกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเพราะเชื้อชาติสัญชาติเผ่าพันธุ์และศาสนาไม่ว่าจะเป็นการทำลายทั้งหมดหรือเพียงแค่บางส่วนโดยตลอด100 ปีที่ผ่านมาเกิดเจโนไซด์ไปกว่า28 ครั้งคิดเป็น1 ครั้งทุกๆ3 ปีนับรวมผู้เสียชีวิตได้กว่า200 ล้านคนทั่วโลกค่ะโดยเหตุการณ์ที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางก็เช่นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวตุตซีที่รวันดาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมที่บอสเนียและที่นี่ค่ะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเขมรแดงค่ะมาถึงคำถามที่ว่าเขมรแดงคือใครคะเขมรแดงคือพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีจุดเริ่มต้นจากกลุ่มนักศึกษาชาวกัมพูชาในฝรั่งเศสที่ก่อตั้งกลุ่มปัญญาชนปารีสเพื่อศึกษาลัทธิคอมมิวนิสต์ค่ะโดยสมาชิกในกลุ่มมีประมาณ200 คนหนึ่งในนั้นก็คือนายพลพศนายเขียวสัมพันธ์แล้วก็นายเอียงสารีต้องเล่าก่อนว่าสถานการณ์ของโลกในช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2โลกของเราเนี่ยแบ่งเป็น2 ฝั่งคือฝั่งประชาธิปไตยนำโดยสหรัฐอเมริกาและฝั่งคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียตค่ะโดยทั้ง2 คนเนี่ยเขาก็เล่นเกมอำนาจในการขานอำนาจซึ่งกันและกันผ่านสงครามตัวแทนหรือสงครามเย็นและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้รับผลนั้นเช่นกันค่ะและถ้ายังวุ่นไม่พอเรามีประเทศจีนเข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเกมแห่งอำนาจนั้นด้วยค่ะสถานการณ์ในกัมพูชาตอนนั้นเจ้านโรดมศรีหนุได้ทำการรวบอำนาจเป็นทั้งกษัตริย์และนายกรัฐมนตรีของประเทศค่ะเขาเนี่ยไม่ชอบพรรคคอมมิวนิสต์เลยแล้วก็ได้ปราบปรามอย่างรุนแรงหลายต่อหลายครั้งแต่ก็อย่างที่ว่าไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรในเกมแห่งอำนาจนี้ค่ะวันหนึ่งนายพลลอนนอนนายพลคนสนิทของเจ้านโรดมศรีหนุก็ได้ก่อการรัฐประหารซึ่งเขาเนี่ยได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆจากสหรัฐอเมริกาโดยหลังรัฐประหารเขาก็ได้เปลี่ยนการปกครองในกัมพูชาเป็นสาธารณรัฐทำให้เจ้านโรดมศรีหนุต้องลี้ภัยไปอยู่ที่จีนค่ะตอนนั้นเนี่ยเจ้านโรดมศรีหนุก็เลยตัดสินใจกลืนน้ำลายตัวเองแล้วหันไปจับมือกับพรรคคอมมิวนิสต์หรือเขมรแดงเพื่อหวังโค่นอำนาจในพลลอนนอนและกลับมาเป็นกษัตริย์อีกครั้งหนึ่งค่ะสุดท้ายแผนการของเขาก็สำเร็จในวันที่17 เมษายนปี 1975เขมรแดงภายใต้การสนับสนุนของชาวนาจากเวียดนามเหนือจากจีนและจากเจ้านโรดมศรีหนุก็สามารถเดินทัพเข้าสู่กรุงพนมเปญโดยนับวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นปีที่0ของกัมพูชาค่ะเวลานั้นชาวบ้านต่างส่งเสียงกู่ร้องยินดีมองว่าเขมรแดงคือวีรบุรุษที่มาปลดปล่อยพวกเขาจากเผด็จการแต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ต้องเจอหลังจากนี้มันโหดร้ายยิ่งกว่าค่ะ
ในวันเดียวกันนั่นเองเขมรแดงก็สั่งให้ประชาชนทุกคนอพยพออกจากกรุงพนมเปญเพราะบอกว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาทิ้งระเบิดค่ะประชาชนทั่วไปก็หอบข้าวหอบของเดินเรียงกันเป็นระเบียบออกไปนอกเมืองซึ่งเราสามารถจะดูภาพเหล่านี้ได้ผ่านหนังเรื่อง First They Killed My Father ของแองเจลิน่าโจลีนะคะส่วนประชาชนที่เคยทำข้าราชการเคยทำงานกับรัฐบาลของลอนดอนมีความเกี่ยวพันกับเจ้าเป็นนักวิชาการเป็นนักศึกษาเป็นปัญญาชนก็ถูกจับหรือสังหารในวันนั้นเลยค่ะเป้าหมายของเขมรแดงคือการทำให้กัมพูชาสามารถพึ่งตัวเองได้โดยได้ไปเอาวิธีการจัดการของเหมาเจ๋อตุงเข้ามาซึ่งเป็นการปฏิวัติจากชนชั้นกรรมาชีพแต่ในบริบทของกัมพูชาคือการปฏิวัติจากชนชั้นชาวนานะคะตอนนั้นเนี่ยเขมรแดงให้ทุกคนไปทำนาในระบบที่เรียกว่านารวมคือทุกอย่างเป็นของส่วนรวมไม่มีของส่วนตัวอีกต่อไปค่ะนึกภาพคนเมืองไปทำไร่ไถนาโดยไม่มีประสบการณ์ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลผลิตไม่ได้เป็นไปตามเป้าทำให้พวกเขาเนี่ยถูกบังคับใช้แรงงานยาวนานถึง12ชั่วโมงเพื่อแลกกับอาหารซึ่งบางครั้งเป็นแค่ข้าวต้ม3ช้อนเท่านั้นเองตลอด4ปีในช่วงการปกครองของเขมรแดงประชาชนเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากจากการป่วยเป็นโรคจากการอดอยากหรือหลายครั้งก็ถูกนำไปสังหารเพราะทำงานไม่ไหวค่ะเด็กๆส่วนใหญ่ถูกพรากจากครอบครัวและถูกนำไปฝึกทหารแล้วก็ถูกนำไปใช้วางกับระเบิดตามป่าค่ะเขมรแดงยังต่อต้านทุกอย่างที่มาจากโลกตะวันตกเขายกเลิกระบบเงินตรายกเลิกระบบการศึกษาให้เด็กๆเรียนรู้เฉพาะนโยบายของพรรคมีการปิดโรงพยาบาลปิดโรงงานและยกเลิกการติดต่อจากต่างชาติค่ะส่วนเจ้านโรดมศรีหนูที่คิดว่าจะได้กลับมาเป็นกษัตริย์ก็ถูกจับขังในบ้านที่เรียกว่า House Arrest ค่ะเรื่องราวตอนจบจะเป็นยังไงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างและเราในฐานะประชาชนทั่วไปจะช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในอนาคตได้ยังไงก็เดี๋ยวเราจะไปเล่าต่อกันที่คุกตัวสะเลงและทุ่งสังหารค่ะนี่นะคือถนนสีหนุบูรวาดค่ะสีหนุบูรวาดตามชื่อของเจ้านโรดมสีหนุที่เสียชีวิตไปเมื่อ7 ปีก่อนนี่นะคะมิสเตอร์ริชาร์ดเคอร์ลีนะคะเป็นคนขับของวันนี้นะคะจุดแรกที่เราจะไปวันนี้นะคะคือคุกตัวสะเลงซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเลยนะคะ Have you been inside? I've been many times. How do you feel about it? Yeah, very horrible. Very horrible and right. Silly question. Silly question. Cambodia must have changed a lot. Yeah, of course. Yeah, since the last 40 years. เขาก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นนะตึกสูงๆเพียบเลยค่ะ Some foreigner call COVID perfect in Cambodia. Why? Because they build everything. They build a new road, they build a new hospital, they build a new school, and they build a lot of confidence for the people. During COVID? Yeah, during COVID. Oh, wow. Yeah. นี่ค่ะคือผนังคุกตัวสะเลงนะคะเราจะเริ่มเห็นตึกอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะนี่นะก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยลวดหนามอยู่ตรงนี้แล้วนะคะค่าเข้านะคะก็5 เหรียญนะคะThank you. แล้วก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะก็ราคาค่าเข้านะคะ$5ค่ะตอนนี้เราเข้ามานั่งอยู่ด้านในคุกตัวสะเลงแล้วนะคะคุกตัวสะเลงมีชื่อหนึ่งว่า S21 หรือว่า Security Prison เลขที่21ค่ะที่นี่เนี่ย
ว่าเป็นสถานที่กักกันแล้วก็ทรมานนักโทษที่โหดร้ายที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในบรรดาสถานที่กักกันกว่า150แห่งทั่วกัมพูชาในช่วงเขมรแดงค่ะที่นี่นะคะได้รับฉายาว่าเป็นคุกที่ไม่มีทางออกหมายความว่าหลังจากที่เราเข้ามาเป็นนักโทษที่นี่แล้วโอกาสที่เราจะรอดออกไปแบบมีชีวิตก็คือน้อยมากๆเลยค่ะก่อนจะมาเป็นคุกตวนสะเลงนะคะที่นี่เคยเป็นโรงเรียนมาก่อนโดยมีพื้นที่ประมาณ10 ไร่ประกอบด้วยตึกเรียน4 ตึกแต่หลังจากที่ถูกเปลี่ยนมาเป็นสถานที่กักกันนะคะก็จะมีการนำลวดหนามเนี่ยที่เราเห็นตามกำแพงนะคะมาล้อมเพื่อกันนักโทษหนีค่ะและที่ตึกบางจุดนะคะก็จะมีการติดกระจกเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงกรีดร้องของนักโทษระหว่างที่เขาถูกทรมานค่ะเพราะว่าวัตถุประสงค์ของคุกตัวสะเลงเนี่ยก็เพื่อรีดไถคำสารภาพของนักโทษโดยวิธีการทรมานต่างๆค่ะบอกเลยว่าเมื่อคืนน่ะนอนไม่หลับเลยแค่นึกว่าจะต้องมาที่นี่ก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเราเป็นคนจิตอ่อนแล้วก็เคยไปแบบเอาสวิตช์มาแล้วเคยไปพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเคิร์ดมาแล้วก็กลับออกมาก็แบบแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็เพิ่งเกิดเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วเองซึ่งยังใหม่มากนะคะถ้าเกิดมิ้นเป็นลมหรืออะไรไปนะคะโทรหาชับประกันการเดินทางของมิ้นได้เลยนะบอกเขาว่าคุณมิ้นที่มีปัญหาเยอะๆชอบโทรหาบ่อยๆเขาน่าจะจำได้นะคะบอกเขาว่าให้เอารถพยาบาลมารับมิ้นที่นี่เลยคือไม่ว่าเราจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนหยุดยาวหยุดสั้นเดินทางบ่อยๆทั้งปีเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วคือประกันการเดินทางค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราคุมบัดเจ็ตคุมงบได้ดีที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุหรืออาการป่วยหรือสิ่งไม่คาดฝันจะเกิดกับเราเมื่อไหร่อย่างวันนี้ถ้ามินแบบเป็นลมหัวฟาดไปพ่อแม่จะต้องบินมาช่วยดูแลมินที่กัมพูชาชับเขาก็จะดูแลทั้งหมดนะคะทั้งค่ารักษาพยาบาลของมินแล้วก็ค่าที่พ่อแม่จะต้องเดินทางมาหาค่ะแล้วก็มีทริปหนึ่งนะคะมินเคยเดินทางกับคุณน้าท่านหนึ่งนะแล้วเขาก็หกล้มอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเส้นเอ็นฉีกเลยก็ต้องผ่าตัดวันนั้นเลยนะคะค่าผ่าตัด500,000 กว่าบาทประกันการเดินทางก็ครอบคลุมหมดเลยค่ะอย่างชับ Travel Buddy นะคะก็จ่ายค่าประกันการเดินทางเนี่ยหลักร้อยหลักพันแต่ว่าคุ้มครองหลักแสนหลักล้านเลยไม่ว่าเราจะป่วยเกิดอุบัติเหตุต้องกู้ภัยกระเป๋าไม่มาไฟล์ดีเลย์ต่างๆเหล่านี้เขาก็ครอบคลุมให้หมดเลยนะคะก็จริงๆแนะนำของ Shop Travel Buddy นะเพราะว่ามินทำกับเขามาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็เคลมไวเคลมง่ายติดต่อได้ตลอดมีปัญหาอะไรก็โทรหาเขาได้ค่ะไปหายใจแป๊บเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะที่เห็นด้านหลังนี้นะคะเคยเป็นลานเล่นบาสเกตบอลแล้วก็เป็นเสาไม้สำหรับโหนเชือกของเด็กๆในสมัยที่มันยังเป็นโรงเรียนอยู่ค่ะแต่พอเข้ามาในสมัยเขมรแดงและจะถูกเปลี่ยนเป็นสถานกักกันนะคะเสาแห่งนี้นะคะก็เอาไว้ใช้ในการแขวนนักโทษเพื่อทรมานส่วนตุ่มที่เห็นเนี่ยก็จะไว้เอานักโทษจุ่มหัวลงไประหว่างการทรมานค่ะแล้วก็สนามวอลเลย์บอลที่เห็นนะคะปัจจุบันก็เป็นสุสานฝังศพ14 ศพของนักโทษค่ะและอาคาร A นะคะก็จะมี3 ชั้นด้วยกันนะโดยตึกนี้นะคะชั้นล่างจะมี10 ห้องแล้วก็ขึ้นไปก็จะแบ่งเป็น5ค่ะโดยวัตถุประสงค์ของตึก A นี่นะคะก็จะใช้ขังนักโทษที่เป็น High Official ก็คือคนที่มีตำแหน่งสูงๆนะคะเพื่อนำมารีดไถคำสารภาพแล้วก็ทรมานค่ะโดยในแต่ละห้องนะคะเราก็จะเห็นเตียงเนาะที่วางเอาไว้แล้วก็จะมีภาพถ่ายของนักโทษที่อยู่ในนั้นค่ะซึ่งหลายๆภาพก็จะขึ้นไว้ว่าunknownก็คือไม่รู้ว่าเป็นใครค่ะ
เป็น exhibition ชั่วคราวนะนักเรียนอาร์ตนะคะเขาไปสัมภาษณ์เหยื่อที่เคยผ่านคุก S21 เนี่ยนะคะแล้วก็ครอบครัวญาติต่างๆนะที่ต้องผ่านประสบการณ์การเป็นเหยื่อเขมรแดงแล้วก็นักโทษใน S21 ค่ะในภาพนี้นะคะจะอธิบายไว้ว่าในช่วงเขมรแดงนะคะก็จะไม่มีสิ่งที่เป็นของฉันของเธออีกแล้วก็จะเป็นของทุกคนนะคะอันนี้ก็เป็นภาพนะหลังการทำงานนะคะที่ทุกคนก็จะมากินข้าวร่วมกันค่ะโดยส่วนใหญ่อาหารเนี่ยก็จะเป็นข้าวต้มค่ะซึ่งสามารถนำเม็ดข้าวได้เลยนะคะเพราะว่ามันขาดแคลนมากๆนะแต่ก็จะมีบางพื้นที่ที่โชคดีหน่อยที่มีผลผลิตเยอะหน่อยก็จะได้กินข้าวสวยค่ะนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่คนถูกอพยพออกจากเมืองนะคะก็จะเห็นว่าพนมเปญอยู่ตรงนี้นะคนก็จะถูกย้ายออกมานะคะเพื่อไปเป็นชาวนานะคะพวกเมืองต่างๆก็จะถูกย้ายออกหมดเลยพัตตาบองก็เป็นที่หนักมากแล้วก็ที่เสียเรียงเหมือนกันในพิพิธภัณฑ์นะก็จะมีการแสดงชุดของเขมรแดงสมัยก่อนนะคะที่จะเป็นเสื้อสีเข้มใส่ผ้าพันคอสีแดงนะคะแล้วก็ใส่รองเท้าทำจากยางรถยนต์ค่ะในตึกบีเนี่ยนะคะก็จะแสดงภาพถ่ายของนักโทษที่อยู่ในคุกตวนสเลมาก่อนค่ะโดยที่เขามีภาพถ่ายเนี่ยเป็นเพราะว่าทันทีที่นักโทษถูกจับนำมาไว้ที่นี่เนี่ยทางเขมรแดงก็จะถ่ายภาพแล้วก็บันทึกข้อมูลเอาไว้อย่างละเอียดยิบเลยนะคะโดยนักโทษในคุกตวนสเลงก็จะเป็นนักโทษทางการเมืองเนาะอย่างเช่นราชการนักการทูตรัฐมนตรีนายทหารเก่าเป็นปัญญาชนวิศวกรครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาหรือใครก็ตามที่ใส่แว่นที่มองว่าไม่ใช่คนใช้แรงงานแน่ๆคนที่มีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์กับเจ้าใครก็ตามที่เขมรแดงมองว่าเป็นศัตรูของพวกเขาก็จะถูกจับมาไว้ที่นี่ค่ะโดยนักโทษที่นี่มีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กทารกเลยนะคะเพราะว่าเขมรแดงเขาเชื่อในการกำจัดให้สิ้นซากหมายความว่าเขาไม่ต้องการให้ลูกหลานของนักโทษเนี่ยกลับมาแก้แค้นค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไม่เว้นด้านในนะคะก็จะเห็นเสื้อผ้าของใช้ต่างๆของเด็กที่เคยอยู่ในคุกแล้วก็ถูกสังหารด้วยค่ะมันจะมีภาพถ่ายหนึ่งที่เห็นแล้วก็สะเทือนใจมากคือผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นภรรยาของรัฐมนตรีสมัยลอนเนาะเป็นรูปเธอเนี่ยอุ้มทารกเบบีเอาไว้นะคะแล้วก็มีเครื่องช็อตไฟฟ้าอยู่ด้านหลังค่ะก็คือทั้งเธอแล้วก็ลูกของเธอก็ไม่รอดค่ะเดี๋ยวเราไปตึกต่อไปค่ะลวดหนามที่เห็นนะคะเขาบอกว่าเอาไว้สำหรับกันไม่ให้นักโทษกระโดดลงมาเพื่อนี่คือตึก C นะคะตามป้ายที่เขียนไว้ข้างหน้าเขาบอกว่าชั้น1และชั้น2เนี่ยจะทำเป็นห้องขังเดี่ยวค่ะและชั้น3จะเป็นห้องขังรวมโดยชั้น1เนี่ยจะสร้างห้องขังเดี่ยวโดยการนำเอาอิฐมาก่อชั้น2จะเป็นไม้นะคะด้านในนะคะมันจะเหมือนเคยเป็นห้องเรียนเนาะแล้วก็มีการนำอิฐมาก่อเป็นช่องๆเพื่อนำมาขังเดี่ยวค่ะโดยพื้นที่ก็จะเล็กมากประมาณเมตรคูณเมตรนะคะด้านในที่เห็นเนี่ยก็จะมีโซ่ตรวนเพราะว่านักโทษทุกคนที่นี่ไม่ว่าจะขังเดี่ยวขังรวมก็จะถูกใส่โซ่ตรวนเสมอค่ะนอกจากนั้นคือรูช่องที่เห็นเนี่ยเป็นเหมือนเขาเจาะกำแพงห้องเรียนเพื่อให้มันเชื่อมต่อๆกันไปแบบนี้ค่ะมาที่ชั้น2นะคะห้องขังเดี่ยวก็จะเป็นไม้นะคะ
คนอยู่ด้านในนะคะเดี๋ยวมินออกดีกว่าค่ะในตึกสุดท้ายเนี่ยนะคะก็จะบอกเล่าเรื่องราวสิ่งที่นักโทษในคุกตัวนสะเลงต้องเจอค่ะก็ทั้งเมื่อการรับเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะถูกอดข้าวอดน้ำนะเพื่อเป็นการทรมานร่างกายและจิตใจก่อนนำไปรีดคำสารภาพนะคะโดยวิธีการทรมานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการช็อตไฟฟ้าการเฆี่ยนแล้วก็วิธีพิสดารมากมายซึ่งจริงๆเราไม่ต้องเห็นรูปก็ได้นะคะข้างในก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆให้ดูนะคะก็นักโทษที่นี่นะก็จะมีเหมือนกฎไว้เลยว่าถ้าถามต้องตอบทันทีห้ามไม่ตอบห้ามทำอะไรถ้าไม่ขออนุญาตถ้าไม่สั่งห้ามขยับถ้าหมุนตัวไปเข้าห้องน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะถูกเฆี่ยนถูกช็อตไฟฟ้าโดยนักโทษที่นี่เขาบอกว่าจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 4แล้วก็มาทำการตรวจละเอียดทุกใครอยู่ครบไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนการอาบน้ำก็จะเป็นการฉีดน้ำเข้าไปในคุกค่ะซึ่งก็บางคนก็3 เดือนได้อาบครั้งหนึ่งทำให้หลายคนก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนนะคะตามที่อ่านมานะคะมีนักโทษเกือบ 20,000 คนเสียชีวิตที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ชาวกัมพูชานะก็มีชาวต่างชาติอย่างชาวเยอรมันอเมริกาออสเตรเลียชาวเวียดนามเสียชีวิตที่นี่ด้วยค่ะก็หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ทุ่งสังหารเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันคือนักโทษที่ถูกทรมานแล้วก็ไม่เสียชีวิตนะคะก็จะถูกนำไปประหารที่ทุ่งสังหารโดยการนำขึ้นรถบรรทุกขับออกไปเย็นๆเนี่ยแล้วก็ขับออกไปที่ชานเมืองที่หมู่บ้านเจิงเอกค่ะไปกันค่ะเราเข้ามาอยู่ในทุ่งสังหารหรือว่า killing field เรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่เนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นเรียกสวนไร่นาปกติเนาะโดยชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าช่วงที่เกิดการสังหารที่นี่เนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะมีกำแพงล้อมรอบค่ะและรถที่นำนักโทษเข้ามาเนี่ยก็จะมาในเวลาแบบหัวค่ำซึ่งชาวนาเขาก็เลิกงานกันไปหมดแล้วนะคะโดยข้างหน้าสิ่งที่เราเห็นแห่งแรกเนี่ยนะคะก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ค่อนข้างสวยนะคะโดยข้างในเนี่ยเขาบอกว่าจะมีหัวกะโหลกของเหยื่อผู้เสียชีวิตบรรจุไว้ถึง 8,985 กะโหลกด้วยกันนะคะแต่ว่านี่ไม่ใช่ทั้งหมดของเหยื่อที่ถูกฆ่านะคะในบริเวณทุ่งสังหารเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลุมศพหรือว่า mass grave ขนาดใหญ่ทั่วบริเวณค่ะแล้วก็มีอีกหลายหลุมที่ยังไม่ได้ขุดขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะตรงทางเข้านะคะก็จะมีขายดอกไม้นะคะเป็นการทำความเคารพอะค่ะด้านในจะมีป้ายเขียนไว้ว่านี่คือเหยื่อช่วงอายุ 20 ถึง 40 นะคะแล้วก็จะมีมาร์กหัวกะโหลกถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือเป็นกะโหลกผู้หญิงสีส้มเนี่ยคือหัวกะโหลกผู้ชายจะมีสีมาร์กอีกว่าเป็นการฆ่าโดยวิธีไหนค่ะในนี้นะคะนอกจากจะแสดงหัวกะโหลก 8,985 กะโหลกแล้วก็จะยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการฆ่าค่ะซึ่งสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ว่าเขาใช้กระสุนน้อยมากนะเพราะเขาบอกว่ามันเปลืองค่ะเขาใช้อุปกรณ์ที่หาได้ก็จะเห็นมีทั้งดาบเหล็กแล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
จุดนี้นะคะคือจุดที่รถที่ขนนักโทษเนี่ยมาจอดนะคะ โดยนักโทษจะถูกปิดตา มัดมือ แล้วก็มากันในความเงียบนะคะ นักโทษส่วนหนึ่งจะถูกนำไปประหารทันที หรืออีกส่วนก็จะถูกนำไปขังไว้ในคุกมืดก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น mass grave ค่ะสำหรับเหยื่อ 450 คนนะคะ ในปี 1980 นะคะ 1 ปีหลังจากที่เขมรแดงลงมาจากอำนาจ เขาก็มีการขุดหลุมฝังศพเหล่านี้ขึ้นมาค่ะ และในหลุมฝังศพนะคะ ก็จะพบเจอเสื้อผ้าของเหยื่ออยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ การมาที่นี่นะคะเขาก็จะมีจริงๆเขามีออดิโอให้ใส่ฟังด้วยนะ ถ้าใครไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก็สามารถจะใส่ออดิโอแล้วก็ฟังได้เลยนะคะ แต่ละจุดต่างๆนะคะเขาจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ เมื่อกี้ผ่านมาจุดหนึ่งเขาเล่าถึงพื้นที่เก็บไซยาไนด์ค่ะ เป็นสารเคมีที่เก็บอยู่ในนี้นะคะ โดยสารไซยาไนด์เนี่ยเขาเอามาทำอะไร ก็หลังจากที่ฆ่านักโทษแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาไซยาไนด์เนี่ยโรยลงไปเพื่อ2 จุดประสงค์คืออันแรกไม่ให้มีกลิ่น ชาวนาที่ทำงานอยู่รอบๆนะคะจะได้ไม่รู้ว่าที่นี่เป็น mass grave เนาะ อันดับที่2ก็คือเพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนตายแน่ๆค่ะ เพราะอย่าลืมไปว่าวิธีการฆ่าเนี่ยเขาไม่ได้ยิงหรืออะไรเลยนะ เขาก็จะให้นักโทษเนี่ยขุดหลุมศพตัวเองก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมัดมือไพ่หลังผูกตาแล้วให้มันนั่งก้มหัวข้างหลุม แล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆในการทุบให้เสียชีวิตค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็น mass grave ของคนกว่า100 คนค่ะ โดยทั้งหมดเป็นเด็กและผู้หญิงก็ไม่มีเสื้อผ้าค่ะ ต้นไม้ใหญ่ด้านหลังนะคะ ตามป้ายเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นต้นไม้ที่ executioner นะหรือว่าคนประหารเนี่ยนะคะนำเด็กมาฟาดกับต้นไม้จนถึงชีวิตค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีการแขวนพวกข้อมือเครื่องประดับต่างๆค่ะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมาจากหลุมศพของเหยื่อผู้เสียชีวิตนะคะ ต้นไม้สวยๆที่อยู่ด้านหลังต้นนี้นะคะเอาไว้สำหรับแขวนลำโพงแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังๆค่ะเพื่อให้คนข้างนอกเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนักโทษที่กำลังถูกประหารค่ะแล้วยุคมืดของกัมพูชานี้จบลงอย่างไรในวันที่ 7 มกราคม ปี 1979 4 ปีหลังจากที่เขมรแดงภายใต้การนำของโพล โพธขึ้นมามีอำนาจกองกำลังที่สนับสนุนโดยเวียดนามก็สามารถเอาชนะเขมรแดงและบุกเข้ายึดกัมพูชาได้ค่ะนับเวลารวม 4 ปีภายใต้เขมรแดงชาวกัมพูชากว่า 2 ล้านคนเสียชีวิตจากความอดอยากจากโรคภัยและก็การถูกสังหารค่ะเด็กจำนวนมากกำพร้าพ่อแม่และแทบจะทุกครอบครัวต่างสูญเสียอย่างน้อย1 คนในครอบครัวของตัวเองผลที่ตามมามันประเมินค่าไม่ได้เลยด้วยซ้ำนี่ยังไม่นับรวมกับระเบิดที่ถูกทิ้งไว้ราว10 ล้านลูกในป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตติดกับประเทศไทยซึ่งณปัจจุบันก็ยังเก็บกู้ไม่หมดทำให้กัมพูชาเนี่ยกลายเป็นประเทศที่มีคนสูญเสียอวัยวะจากระเบิดมากที่สุดในโลกค่ะฟังแบบนี้แล้วอาจจะคิดว่าหลังจากเขมรแดงสูญเสียอำนาจโพล โพธและผู้รับผิดชอบอื่นๆจะถูกนำมาลงโทษใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่เลยค่ะรัฐบาลของเขมรแดงถอยร่นไปตั้งกองกำลังอยู่แถวชายแดนไทยแล้วก็ยังได้รับการรับรองจาก UN ให้เป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมของกัมพูชาจ
จนถึงปี 1990 โดยตลอดเวลานั้นเขมรแดงก็ยังเข้าร่วมสู้รบสงครามการเมืองเพื่อแย่งชิงอำนาจในกลุ่มของเขมร4ฝ่ายอยู่เลย จนกระทั่งในปี 1998 โพล พตเสียชีวิตลง และในปี 1999 ก็ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของเขมรแดงค่ะ และถามว่าผู้นำของโลกและพวกเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์อันเลวร้ายนี้บ้างอยากจะบอกว่าพวกเราเรียนรู้กันน้อยมากค่ะหลังจากเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่กัมพูชาไปไม่กี่ปีก็เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่รวันดาเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่บอสเนียแล้วจนมาถึงปัจจุบันก็โรฮิงญาอุยกูร์และอีกมากมายค่ะวันนี้ก็เลยอยากให้ลองมาเรียนรู้จากผู้ชายคนหนึ่งที่เขาพยายามอย่างที่สุดในการจะหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้ไม่เกิดขึ้นอีกค่ะผู้ชายคนนี้นะคะมินไปค้นเจอเรื่องของเขาระหว่างที่ทำรีเสิร์ชเรื่องนี้ค่ะโดยเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง Genocide Watch แล้วก็เขียน10 ขั้นตอนของการเกิด Genocide เพื่อให้ประชาชนอย่างเราเนี่ยได้ระแวดระวังและช่วยกันป้องกันตั้งแต่ระยะแรกๆค่ะคนคนนี้นะคะชื่อว่าคุณเกรกอรีสแตนสันซึ่งเป็นอดีตนักเรียนกฎหมายจากเยลค่ะเขานะคะคือคนแรกๆที่เดินทางมาที่กัมพูชาหลังจากที่เขมรแดงลงจากอำนาจค่ะสิ่งที่เขาเห็นความอายุติธรรมที่เขาได้พบทำให้เขาเกิดอาการซึมเศร้าอย่างหนัก When I came back from Cambodia, and yet I went into a very deep depression, I'm mad as hell that the Khmer Rouge have gotten away with mass murder. I needed to find a way to bring the Khmer Rouge to justice. จนถึงขนาดที่ว่าเขาตัดสินใจว่าจะต้องกลับมาเรียกร้องความยุติธรรมนี้ให้ได้ เขาก็เลยเดินทางกลับมาที่กัมพูชาเพื่อมารวบรวมหลักฐานเอาผิดผู้รับผิดชอบในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งนี้ค่ะระหว่างนั้นเองนะคะเขาก็เก็บรวบรวมหลักฐานไปเรื่อยหลายปีแล้วเขาก็ได้ค้นพบว่าแค่นี้มันไม่พอการจะแก้กฎหมายให้ได้เขาจะต้องเข้าไปเป็นผู้เขียนนโยบายค่ะเขาก็เลยลาออกจากการเป็นทนายความแล้วก็ไปทำงานให้กับรัฐแล้ววันนั้นก็มาถึงค่ะในปีที่รวันดาเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขาก็เป็นคนแรกๆที่บินเข้าไปเช่นกันและเขานี่แหละก็เป็นคนนำเอาผู้รับผิดชอบมาลงโทษได้กว่า60 คนค่ะและก็เป็นเขาอีกนั่นแหละที่สามารถนำเอาผู้รับผิดชอบในเขมรแดงมาลงโทษได้ถึง3 คนนั่นก็คือนายนวลเจียเขียวสัมพันธ์แล้วก็สหายดุลที่เป็นผู้ดูแลคุกตวนเสลงค่ะ And justice is stronger than genocide. And life triumphs over death. And Cambodia has now come back to life. Thank you. ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถไปอ่านเรื่องราวของเขาได้ไปค้นหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ 10 Steps of Genocide ได้เลยค่ะเรื่องราวเหล่านี้นะคะทำให้เห็นว่าเราในฐานะประชาชนสามารถช่วยหยุดยั้งการเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้ค่ะเพื่อให้คำว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกมันไม่เกิดขึ้นอีกจริงๆค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่กัมพูชาค่ะหลังจากนี้มินจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรและพาไปที่ไหนอีกก็รอติดตามนะคะ